สวัสดีค่ะพบกับรายการเพราะว่าก็หาวอล์กกับช่องของวันนะคะวันนี้จะเป็นวอล์กเรื่องเล็กเนื่องจากเราว่างๆกันช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็กำลังจะไปสวนสัตว์อยุธยาค่ะจะไปหาเพื่อนๆที่นั่นก็เลยมีสวนสัตว์เยอะนะคะตอนนี้เราอยู่ที่บนทางด่วนละไม่รู้ตรงไหนแต่เขาบอกว่าบางปะอินอ่ะ22 นาที เราไปกับคนนี้ค่ะแมวชุดไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันดีกว่านะคะ เรามีแผนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวซึ่งก๋วยเตี๋ยวก็คือยังไม่เปิดหลายๆร้านที่เราจะแพลนไว้เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะทำอะไรกันมาบ้างเจอกันค่ะเพิ่งมาตั้งนานนะคะ ก็ทำการฟิตติ้งหมวกใบแรกก็คือเล็กหมายถึงหมวกเล็กนะคะหน้าใหญ่หมวกใบที่2ก็คือโอเคเอาใบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือแม่วันดีนะคะซึ่งไม่ได้อยู่ในแพลนเลยแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากอันนี้คือคอนเฟิร์มนะคะในเมนูนี้เราก็สั่งเป็นเส้นหมี่น้ำตกหมูตุ๋นนะคะแล้วก็มีขนมถ้วยก็มีกากหมูในถ้วยนี้คือ45 บาทก็คือจะได้เส้นแล้วก็ตับอยู่ข้างล่างแล้วก็หมูตุ๋นอยู่ข้างล่างแล้วก็มีลูกชิ้นหน่อยเดียวนะคะหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปถึงสวนสัตว์ของเราแล้วนะคะอันนี้ก็คือบริเวณข้างหน้าซึ่งเราถ่ายรูปแล้วอีนี่นะคะข้างในก็มีการขายของอีกแล้วเราถ่ายรูปค่ะนี่นะคะก็ขายของนะคะก่อนที่เราจะเข้าทีนี้แล้วก็เดินเข้าไปแล้วเราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคนละ100 บาทไทยนะคะซึ่งเราเป็นคนเกาหลีเขายังเห็นว่าเราเป็นคนไทยอยู่เราก็เดินเข้าไปเลยอันนี้ก็คือเป็นบริเวณข้างหน้าเป็นกิมมิคของทางที่นี่นะคะเป็นสีอยุธยาไรออนพาร์คนะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้ตรงนี้มีน้ำตกหน่อยไปถึงประมาณ9 โมงกว่าค่ะก็ร้อนอยู่ดีแล้วก็เอาแยะถ่ายรูปแยะศรีอยุธยาไรออนพาร์คค่ะไปทางซ้ายเราก็เห็นเป็นเหมือนมีรถม้านะคะเราก็นึกว่าหมาอะไรวะใครเขาจูงหมาในสวนสัตว์วะเปล่าจ้าเป็นลูกเสือเนาะลูกเสืออายุเนี่ย1 เดือนนะคะ1 เดือนคือตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเขากำลังเดินอยู่ลูกเสือมันอากาศค่อนข้างร้อนนอนก็จะแบบหงุดหงิดแต่น้องไม่กัดทีนี้เราก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้มันจะเป็นไลเกอร์มันคือไลเกอร์คือไรออนผสมกับไทเกอร์ก็คือพ่อเป็นสิงโตแม่เป็นเสือลูกออกมาก็คือเป็นไลเกอร์อันนี้น้องอายุ1 เดือนเองนะเห็นไหมพี่เขาก็พยายามที่จะแบบกล่อมเพื่อให้น้องอยู่นิ่งๆเราจะได้ถ่ายรูปกันตัวนี้น้องค่อนข้างที่จะง่วงนะคะมองไกลๆหน้าเหมือนลิงนะหมายถึงคนอุ้มไม่ใช่น่ารักนะครูนี่หน่อยอะไรอย่างนี้รู้ไหมครับก็เธอนะแบบว่าสวยไม่พักแก้มเธอมันออกจะดูน่าฟัดน่ารักที่สุดเลยให้คะแนนจะเกิน100เพราะเธอน่ารักถึง101เดี๋ยวผมไปคล้องผมอะไรแต่เธอต้องรอผม107ไม่อยากให้เธอคอยพาไปจากนั้นนะคะแล้วก็มาที่กรงตัวใหญ่บ้างก็คือไลเกอร์นั่นแหละเหมือนเดิมตัวใหญ่บ้างครั้งนี้ก็คือในกรงอะค่ะก็จะมีทั้งหมด3 ตัวแต่ว่าเราก็พี่เขาเลือกถ่ายตัวนี้ให้นะคะน้องไม่ดุเลยคือแบบนิ่งมากดูยังมึนอยู่เพราะว่าน้องเพิ่งตื่นนะคะอันนี้ก็ถ่ายเก่งถ่ายกับทุกตัวสัตว์บนโลกนี้นะคะเขาบอกว่าให้รูปหัวทำแรงๆได้เลยน้องไม่อะไรส่วนตัวนี้ก็คือไอตัวที่เดินเมื่อกี้แหละอันนี้ก็คือแบบสิงโตมาอยู่ในกรงเดียวกับเสือได้ด้วยคนข้างๆถามว่าเสือกับสิงโตอยู่ด้วยกันได้หรอวะนี่จ้าอยู่ได้เนาะแล้วก็เดินไปขอถ่ายอีกแล้วอีตัวเมื่อกี้แหละเขาก็ให้ถ่ายให้จับให้อะไรแต่ด้วยความที่น้องร้อนนะคะก็คือแบบเขาก็จะแบบไปหาที่ร่มๆก็สงสารเขาเหมือนกันไม่ต้องทำอะไรให้ไปเธอแค่น่ารักเพียงเดียวได้ไหมเวลาเธอยิ้มมือประสงค์ไม่ไหวสตอรี่เธออยู่หน้าให้ไลท์วันเสาร์จะเจอได้ไหมถ้านัดสยามจะมาใช่ไหมไม่ว่าวันหยุดธรรมดาหรือว่ากี่สัปดาห์ว่างไม่หยุดให้เธอมา
ขึ้นมาส่ง หลังจากรอนางถ่ายเสร็จนะคะก็มาที่จีราฟนะคะแต่ข้างจีราฟข้างซ้ายมือมันก็จะเป็นแบบอ่างคลองหรือสัตว์ของหงส์อะค่ะน่าจะเป็นหงส์ดำแล้วก็หงส์ขาวอยู่ด้วยกันนะคะแต่ภาพมาที่ยีราฟเลยดีกว่าเราก็ให้อาหารยีราฟกันน่ารักนะน่ารักค่าอาหารของที่นี่นะคะทุกอย่างเลยก็คือ50 บาทอ่ะไปดูการให้อาหารของหมูให้อาหารยีราฟดีกว่าค่ะ ปุ้ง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 ปารุงปุ้งปุ้งปารารุงปุ้งปุ้งน่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดทุ้งเลยถูกใจแต่เธอคนเดียวรู้เปล่าน่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปารุงปุ้งปุ้งปารารุงปุ้งปุ้งน่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดทุ้งเลยถูกใจ หลังจากให้อาหารยีราฟเสร็จนะคะแล้วก็เดินไปที่กรงสัตว์ต่างๆอันนี้จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรแรคคูนแรคคูนน่ารักมากอันนี้คือแบบนอนหงายเหมือนหมาเลยอ่ะปากเงี้ยวหลังจากนั้นก็มาที่กรงของเมียแคทนะคะซึ่งเมียแคทยืนพอเราเข้าไปใกล้ปุ๊บเดี๋ยววิ่งละหันหลังให้วิ่งนะคะแล้วก็ไปเจออีกตัวหนึ่งซึ่งยืนหันหน้ามาแต่พอเราจะเข้าไปใกล้ปุ๊บหันหลังให้ก็คือเขินกล้องทุกตัวเลยแล้วก็วิ่งไปหาพวกนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นว่าไงจ๊ะนุชเท่านั้นหลังจากนั้นก็ไปที่หมูอันนี้น่าจะเป็นหมูแคะค่ะเราไม่ได้ให้อาหารมันเพราะว่าแบบตรงให้อาหารจำไม่ได้ว่ามีนมหรืออะไรให้หรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ได้ให้มันแต่ว่าเราก็ไปซื้อของให้น้องแพะนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแพะแคะอะค่ะก็คือตัวเขาจะเล็กกว่าแพะทั่วไปโดยปกติแล้วเป็นแพะแคะพี่ที่ทำงานเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาบอกว่าซนมากก็คือเขาจะตัวท่านนี้ใหญ่ท่านนี้เลยนะคือหมายความว่าตัวใหญ่สุดก็คือเท่านี้นะตัวที่ให้อยู่เมื่อกี้น่าจะแบบท้องแล้วเนี่ยก็คือแบบลูกเขาเนี่ยลูกเขาอีกเนี่ยมันเลียขาเราด้วยนะเนี่ยนี่ก็ลูกเขาอีกจับแล้วก็วิ่งหนีกัดกันอีกกัดกันทำไมแล้วก็กินแตงกวาค่ะอาหารที่ให้ก็จะเป็นพวกแตงกวาแครอทนะคะคนที่ตัวที่โตแล้วจะกินแต่ว่าตัวเล็กๆเขาจะไม่กินเขาจะกินนมแม่หลังจากนั้นอันนี้มันจำได้ว่ามันคือตัวจิงโจ้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็มาที่แกะแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะไม่ใช่แกะคือแบบเหมือนหมาพุดเดิ้ลตอนโตมากกว่าอีก2ตัวนี้มันก็คือตั้งนานแล้วไปอูฐจ้ะไปอูฐจะถ่ายรูปจูบอูฐล่าสุดจูบอูฐเนาะก็มาที่ม้านะคะม้าก็จะมีอยู่แค่นี้มันร้อนเนาะมันก็ไม่ค่อยออกมาอันนี้ก็มากินนู่นนี่นั่นอันนี้ม้าแคะค่ะก็คือเหงาไม่รู้หนักหัวหรือเปล่าตัดมาที่ม้าลายน่ารักต่อไปเป็นบ่อจระเข้นะคะน้ำจืดน้ำเค็มนะคะทั้งสองฝั่งแยกเป็นซ้ายก็คือน้ำจืดขวาก็คือน้ำเค็มนะคะก็เขียวๆลอยน่ากลัวมากถ้าเกิดตกลงไปในคลองแบบนี้ก็คือแบบไม่น่าจะเหลืออะไรเลยเนาะต่อไปเป็นกรงของนกยุงนะคะซึ่งเลี้ยงรวมกันนะคะนกยุงกำลังลำแพนอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียต่อไปก็เป็นฮิปโปโปเตมัสค่ะในนี้ในอ่างในบ่อนี้น่าจะมีแค่2ตัวนะคะอันนี้คือไฮไลท์นะคะสัตว์ที่ดังในช่วงนี้นะคะเราไปดูความน่ารักของเจ้าหนูยักษ์กันเลยดีกว่าน่ารักนะเอาดีๆคือแบบเขาก็เชื่องช้าอะไรแบบนี้เนาะเราไปดูความน่ารักของเขากันเลยดีกว่าค่ะ Capibara, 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 capibara. Capibara, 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 capibara.
capybara, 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 capybara. Ett zwerok real krutoj, ett bra capybara boy. Ett zwerok real krutoj, ett bra capybara boy. Montag negativ på boy, någon real capybara boy. Ett zwerok real krutoj, on real capybara, capybara boy. Capybara. Capybara, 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 capybara. Ett zwerok real krutoj, lägger ett такой, он типа тупой, но это сука capybara boy, capybara boy, capybara boy. Ett zwerok real krutoj, capybara boy, capybara boy.พอเราให้อาหารเจ้าหนูยักษ์มาเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูสัตว์ต่างๆที่เหลือของทางสวนสัตว์นะคะก็จะเป็นพวกกวางเก้งอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือทางที่เราจะออกแล้วหลังจากนี้นะคะเราก็ถ่ายสัตว์ถ่ายอะไรทั่วไปกวางเก้งละมั่งอะไรประมาณนี้แล้วก็มีงูนะคะตรงปลายทางจะเป็นงูโอเคก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของเรามาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็ไปชมสัตว์กันดีกว่าช่องว่างก็หาทันก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพวกเรามาจนถึงปลายคลิปนี้เดี๋ยวปลายคลิปจะมีนกเข้าไปให้อาหารนกแก้วกันอีกอะค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ยังไงฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะพอว่างก็หาทำกับรายการพอว่างก็หาวอล์กนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูละกันขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะอยากจะขอใจเธอ like เบอร์ฉันรักเธอแล้วใจ